ข้อกราบสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสัญญาสาบันป่าพากินนะคะทุกคนขาก็วันนี้สัญญาก็พามากินข้าวเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้องก็คือว่าแกงประดุกแกงประดุกใบกาพี่น้องขาของโปรดได้ประดุกมาก็แกงประดุกใบยี่หร่าเห็นไหมทุกคนดูสิทอดทีละแป๊บนึงมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันจ้ะฝนก็ตกทุกวันครับพี่น้องฝนตกทุกวันจริงๆเลยบางทีก็ทำคลิปไปก็มีเสียงฝนนะพี่น้องหามีเสียงฝนก็เลยสัญญาก็เลยแบบว่าข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องสัญญาก็ขอน้ำปลาหน่อยนะคะพี่น้องค่ะสัญญามีผักนะคะผักลินฟ้าค่ะทุกคนนี่ลินฟ้าค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวผักบุ้งนาผักบุ้งนาจ้ะสัญญาชอบกินนะเพราะว่าเป็นอาหารทางใต้ค่ะพี่น้องเป็นคนที่ชอบมากไม่รู้เป็นอะไรใบยี่หร่าแล้วก็สัญญาก็ใส่พริกไทยสดลงไปด้วยค่ะนี่ค่ะมาค่ะพี่น้องมีผักบุ้งนาด้วยเนาะพี่น้องค่ะมีทั้งหัวมีทั้งตัวนี่ค่ะชอบมากเลยมาเด้อจ้ะเป็นคนที่ชอบอาหารใต้อีสานใต้สุดยอดเลยอยากจะว้าวสุดๆเลยฝนตกพายุเข้าฝนตกทุกวันพี่น้องอยากจะทำคลิปแบบเงียบๆฝนน่ะไม่ได้ค่ะก็เลยทำแบบว่า2วัน3วันทำคลิปแบบว่ามั่วๆไปทำแล้วก็คือต้องอัพโหลดนะคะขอบขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะบางครั้งอ่ะบรรยากาศไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่มาเด้อพี่น้องใบยี่หร่าคุณข้าวกินเองด้วยวันนี้อากาศมันเย็นนะคะต้องกินแบบรสจัดอากาศแบบนี้มันน่านอนนะคะอืม
ซื้อปลาดุกมา2ตัววันนี้ขอปล่อยผมสักวันนะครับพี่น้องค่ะลูกปล่อยผมได้อากาศมันเย็นถ้าร้อนแล้วก็มัดตลอดส่วนมากตอนนี้จะไม่ค่อยกินข้าวปล่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดูแล้วมันเกะกะขอกินหัวหน่อยหัวปลาหัวปลาดุกมันถูกใจค่ะบอกเลยว่าถูกใจมากทานแบบนี้ผักบุ้งนาหลังสวยๆมาเด้อจ้าพี่น้องค่ะใช่คลุกกับข้าวน่าอร่อยเนาะกับข้าวแบบเนี้ยเปิดมือเนาะอร่อยหัวแค่นกก่อนนี่หัวจ้ะตอนนี้ก็
มันก็ยังฝนตกอยู่ค่ะทุกวันพายุเข้าข้าวหมดหม้อข้าวร้อนเนื้อแตกแล้วสะใจนะคะพี่น้องอร่อยเกินเผ็ดร้อนแสบซวงหัวปลานี่ค่ะแทะหัวปลาว่าสะใจมากอันนี้ก็เผ็ดนะข้าวอร่อยหัวเมื่อวานเขาเอามาขายคนแถวบ้านเอาปลาดุกมาขายเอาปลาดุกมาขายโลละ50-60นี่แหละแต่ตัวเล็กอะค่ะตัวเล็กมากมันทำไม่ได้สัญญาไม่เอาตัวเล็กมากที่เมื่อวานสัญญาแกงไอ้ต้มปลาร้าแล้วก็ตำป่นน่ะนั่นน่ะแหละค่ะเล็กมากค่ะอร่อยแต่ว่าทำนี้ต้องตัวใหญ่จะเลิกปลานึ่งก็ทำอร่อยนะมากินกับซันย่าเลยYes.
จมากหัวปลาตัวใหญ่นี่ไม่ใช่ปลานิลยักษ์นะฮะปลานิลอุ้ยแซ่บเหมือนเดิมเด็กมันหาปลาค่ะปลามันขึ้นฝนมันตกเด็กมันหาปลาปลามันขึ้นไงคะพี่น้องเนาะโอเคครับตัวยาทำลายจับก่อนนะครับทุกคนขาเดี๋ยวเจอกันมาคลิปหน้านะคะคลิปนี้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์นะคะทุกคนขาสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า